สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกันในแบบว่าที่แปลกๆกล้องแปลกๆนะคะก็อย่างที่ทุกคนคิดก็คือทางเราซื้อกล้องใหม่แล้วค่ะทุกคนก็เลยแบบอยากจะลองถ่ายอะไรสักนิดสักหน่อยก็เลยคิดว่าโอเคจะมาทำคลิป one day with my cat นะคะ1 วันกับแมวของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงแมวเราก็เลี้ยงแมวมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยมีความรู้แล้วก็มีแบบทฤษฎีประมาณนึงนะคะที่อยากจะแชร์กับทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวเนาะหรือว่าใครกำลังแบบอยากเลี้ยงน้องแมวแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันเลยว่าโอเคการมีแมวอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องทำอะไรบ้างอยากเลี้ยงอย่างเดียวมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยมีแมวหนึ่งอัตราดูอะไรอะคะนี่มาเมื่อกี้ครับอาหารที่เราให้น้องกินนะคะก็จะเป็นอันนี้คือตอนแรกอะจริงๆกินรอยัลคานินที่เป็นของเปอร์เซียนะคะแต่ว่าคือที่ร้านที่ซื้อมันหมดก็เลยซื้อเป็นตัวนี้มานะคะอันนี้เป็นเพอริน่าวันสูตรสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านนะคะแล้วก็สำหรับแมวที่โตแล้วเน้นเรื่องแฮร์บอลนะคะก็คือทำให้น้องเนี่ยขนไม่เป็นก้อนถ้าใครเลี้ยงแมวที่มีขนยาวใช่ไหมคะปัญหาที่จะเจอก็คือขนจะเป็นสังกะตังแล้วก็ขนจะแบบจับเป็นก้อนอะไรแบบเนี้ยขนน้องก็จะติดคอทำให้น้องออกมานะคะอันนั้นก็จะเป็นปัญหาซึ่งถ้าสมมติเราเลือกอาหารดีอย่างเงี้ยขนที่มันออกมาขนที่อยู่บนตัวน้องเนี่ยก็จะไม่ติดกันเนาะแล้วก็จะไม่เข้าคอนั่นเองต่อไปอันเนี้ยเป็นแบบขนมที่คือเพิ่งซื้อมาคือ Purina Fisky นะคะเป็น Classic Tuna Chicken Bonito Flavor ทุกคนคือน้องชอบกินมากแล้วก็แบบแค่สั่นอย่างเงี้ยวิ่งกันมาแบบวิ่งกรูมาเลยมันจะเป็นแบบรสทูน่ากับไก่ซึ่งแบบทุกคนมันเป็นขนมสแน็คใช้ฝึกน้องได้นิดนึงก็ฝึกให้แบบนั่งลงให้รออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็ฝึกไม่ค่อยได้เพราะว่าน้องกินมุมมามมากแล้วก็มีอีกอันนี้คือหมดไปแล้วทุกคนเราซื้อมาหลายซองมากขนมแมวเลียของเชานะคะซึ่งดังมากๆคือใครเป็นทาสแมวหรือว่าใครเลี้ยงแมวเนี่ยก็น่าจะรู้จักขนมยี่ห้อนี้นะคะคือมันจะเป็นทูน่าเนาะซึ่งแบบน้องแมวชอบกินมากแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปให้ทานเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมีสารปรุงแต่งหรือว่าแบบสารอะไรที่มันไม่ค่อยดีต่อตับไตแมวเยอะนะคะก็ให้กินแบบอาทิตย์ละครั้งพอไม่ทักไหมคะทำไมเนี่ยในแบบนางแบบของเรานอนเป็นที่เรียบร้อยก็คือตอนนี้นะคะทุกคนเป็นช่วงที่น้องแมวเนี่ยกำลังหลับอยู่ก็คือตอนนี้เป็นประมาณแบบบ่ายโมงคือจริงๆนางก็หลับทุกวันทั้งวันแต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่นางลงมาเล่นข้างล่างก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะห่างกันประมาณ 8-9 เดือนเลยทุกคนแบบห่างกันเยอะมากแต่ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมตัวมันเท่ากันลักกี้ตัวใหญ่กว่าเพราะว่าคือลักกี้เป็นผู้ชายทุกคนแล้วก็กินเยอะมากแล้วพี่พีเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบโอเคนางติดสัตว์นางก็เลยแบบตอมใจแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหารก็เดี๋ยวพาไปดูของใช้ที่เรารู้สึกโอเคจำเป็นที่เรามีนะคะก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่ามีอะไรบ้างอันนี้นะคะเป็นที่ให้อาหารอัตโนมัตินะคะก็ที่ซื้ออันนี้มาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นไปเที่ยวแล้วแบบไม่ได้อยู่บ้าน 2-3 วันเลยนะคะก็เลยกลัวว่าแบบน้องจะไม่มีข้าวกินแล้วก็ใครจะมาให้ข้าวน้องแบบเป็นเวลาใช่ไหมอันเนี้ยก็คือมันดีมากทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงไม่เกิน500ของนี่นะคะคานิมอลใครไปเที่ยวก็คือไม่ต้องห่วงน้องแมวหรือว่าน้องหมาที่บ้านเลยจะมีคนให้อาหารทุกวันแน่นอนเพราะว่ามันจะแบบไหลลงมาตามเวลาถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยมันแบบมันแน่นแล้วมันก็จะหยุดไหลอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นกระบะอึของน้องนะคะปกติเลยไม่มีอะไรมากแต่ว่าเราก็ซื้อใหญ่นิดนึงแล้วก็2ตัวก็ใช้ด้วยกันนะคะก็คือมันจะใหญ่อยู่ประมาณนึงเลยทุกคนให้ดูเทียบกับมือเราก็คือมันจะกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะคะที่เลือกที่มันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเศษตรงทรายเนี่ยนะคะมันจะแบบกระเด็นออกมาเยอะมากนี่ก็คือมีกระเด็นอยู่แต่ว่าถ้ามันไม่มีกรอบ
อบตรงเนี้ยก็คือมันจะกระเด็นแบบเยอะกว่าเดิมนะคะก็เลยเลือกซื้อที่มันเป็นกรอบอันนี้ไม่ถึง500ทุกคนประมาณแบบ300กว่าเองแล้วก็คุ้มมากใช้ได้2ตัวนะคะของเล่นที่เป็นสิ่งที่ฮอตฮิตที่แบบเล่นไม่เลิกก็คืออันนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นเลเซอร์ซึ่งแบบทุกคนราคาแบบ19 บาทที่ซื้อจากช้อปปี้นะคะถ้าใครอยากได้เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคือน้องเล่นเยอะมากน้องแบบชอบเล่นมากเมื่อกี้นี่คือวิ่งแบบบ้านแตกเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะแต่ต้องรอนางตื่นก่อนเนาะคือของเล่นแมวเราทุกคนไม่ค่อยมีเยอะถ้าสมมติว่าจะซื้อของเล่นหรือแบบจะเปย์แมวอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เปย์ในช่วงแบบเด็กๆคือเขาก็จะเล่นจะซนมากอะไรแบบนี้เนาะแต่พอโตขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างพีเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยเล่นเลยแบบเลเซอร์ก็คือจะจับบ้างจับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอาจจะพามาดูก็คือตัวนี้นี่เลยทุกคนอันเนี้ยคือเป็นบ้านน้องแมวค่ะคือข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่แบบเอาไว้รับเล็บแมวนะคะแล้วก็แมวชอบมากคือควรมีที่รับเล็บไว้ในบ้านนะคะไม่งั้นเนี่ยแมวก็จะไปรับเล็บตามโซฟาของคุณเนค่ะทำไมอ้าวเดี๋ยววันนี้นะคะก็พิเศษเลยวันเดวิดแคทบวกมีเล็กน้อยก็คือว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสนามหลวง2นะคะจะไปเดินดูแบบพวกต้นไม้หรือว่าแบบของใช้สัตว์เลี้ยงนะคะเดี๋ยวจะดูแลตัวเองอย่างดีไปกันนะโอเคถึงแล้วทุกคนสนามหลวง2เราจะไปดูคอนโดแมวนะคะแล้ววันนี้ร้อนมากไปอุ้ยผมสีไม่สวยเลยอะอ้าวเขาหยุดอ่ะไม่ใช่ยังนิ่งอยู่เลยทำไหมทำไหมกินได้ไหมกินได้ไหม